หลังจากที่ได้ทำการเขียนแบบครบหมดแล้วนะครับก็คือแปลนบ้านแปลนหลังคาครับรูปด้านรูปตัดแบบขยายประตูแบบขยายหน้าต่างครับรวมไปถึงแบบขยายห้องน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนถัดมาเราก็จะมาทำการเขียนในส่วนของสารบัญแบบนะครับแล้วก็รายการประกอบแบบครับก็ให้มาที่ไฟล์รายการประกอบแบบบ้านชั้นเดียวนะครับแล้วก็ทำการ Copy ในส่วนของหน้าที่เป็นสารบัญแบบแล้วก็รายการประกอบแบบทั้ง2หน้านะครับกด Ctrl C ครับจากนั้นนะครับกลับไปที่ไฟล์เขียนแบบนะครับแล้วก็กด Ctrl V ครับเป็นการวางในส่วนของสารบัญแล้วก็รายการสัญลักษณ์ประกอบแบบนะครับจากนั้นทำการ Copy Title Box ครับคลิกครอบในส่วนของ Title Box กด CO ครับ Enter 1 ครั้งแล้วก็คลิกที่มุมจุดอ้างอิงครับมาวางไว้ทางด้านซ้ายมือเป็นจำนวน3หน้าเลยนะครับเราจะเผื่อไว้ทำหน้าปกด้วยเดี๋ยวเอาเป็น2หน้าก่อนก็ได้ครับแล้วก็เราก็มาแก้ในส่วนของแบบแสดงครับเริ่มจากเปลี่ยนเป็นข้อความว่าสารบัญแบบครับในส่วนของหน้าถัดไปก็จะเป็นรายการประกอบแบบครับหลังจากที่พิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ move ตัวหนังสือครับเข้ามาไว้ตรงกลางในส่วนของช่องแบบแสดงให้สวยงามนะครับทีนี้ก็ทำการ Copy ตัวหนังสือลงมาข้างล่างครับแล้วก็ดับเบิลคลิกขึ้นมาเปลี่ยนเป็นคำว่าสถาปัตยกรรมครับก็คือจะเป็นรายการประกอบแบบทางด้านสถาปัตยกรรมนะครับทีนี้ในส่วนของ Title Box หน้าแรกครับเราก็จะ Copy ครับ Copy มาไว้อีก1แผ่นนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นในช่องของแบบแสดงก็จะเป็นหน้าปกนะครับทำการ move ตัวหนังสือมาไว้ตรงกลางนะครับทีนี้ในส่วนของกรอบที่เป็นสารบัญแบบแล้วก็ทำการ move เข้ามาไว้ในพื้นที่ของ Title Box ของเราให้เรียบร้อยนะครับก็กด M แล้วก็เคาะ Space Bar 1 ครั้งครับทีนี้เราก็จะยืดหดในส่วนของตัวกรอบลงมานิดนึงนะครับเพราะมันใหญ่เกินไปก็ใช้คำสั่ง SC ครับ Scale ครับแล้วก็คลิกจากมุมทางด้านขวาสุดนะครับทีนี้เราก็จะใช้คำสั่ง RE ครับแล้วก็คลิกจากมุมขวาสุดแล้วหลังจากนั้นมาคลิกที่มุมซ้ายสุดครับจากนั้นก็เลื่อนเมาส์ไปทางขวาครับให้อยู่ในกรอบจากนั้นก็คลิกซ้าย1 ครั้งเป็นการเสร็จสิ้นนะครับในส่วนของสัญลักษณ์ก็ move เข้ามาไว้ในกรอบก่อนเหมือนเดิมนะครับทีนี้เราจะใช้เป็นคำสั่ง stretch นะครับยืดหดกด S แล้วก็ space bar 1 ครั้งนะครับจากนั้นก็ครอบในส่วนของมุมกรอบด้านขวามือครับคลิกที่จุดว่างๆแล้วก็ลากมาทางซ้ายมือครับในส่วนของข้อความตรงนี้ก็ใช้เมนู S เช่นเดียวกันนะครับครอบตัดเข้ามาแล้วก็กด Shift ค้างไว้ Unselect ในส่วนของ Title Box ครับแล้วก็ลากกรอบไปทางขวามือครับเล็กน้อยทีนี้ก็ลอง move เข้าไปอยู่ใน Title Box นะครับก็จะสังเกตว่ายังขาดอยู่อีกนิดหน่อยนะครับก็ครอบทั้งหมดเลยก็ได้นะครับก็ใช้คำสั่ง SC ครับคลิกทางด้านขวามือสุดก่อนนะครับพิมพ์ RE ครับคลิกทางด้านขวามืออีกครั้งหนึ่งแล้วก็กลับมาคลิกทางด้านซ้ายมือสุดครับทีนี้ก็ลากเมาส์เข้าไปในกรอบครับจากนั้นก็คลิก1 ครั้งเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับทีนี้ในส่วนของสารบัญสถาปัตยกรรมแบบวิศวกรรมโครงสร้างแบบไฟฟ้าและก็สุขาภิบาลนะครับในตอนนี้เราก็จะยังไม่ได้ใช้งานก่อนนะครับเพราะว่าเราจะต้องทำแบบโครงสร้างแบบไฟฟ้าแบบสุขาภิบาลเสร็จแล้วเราถึงจะกลับมาทำในส่วนของสารบัญนะครับตอนนี้เราก็จะทำในส่วนของแค่ทางด้านสารบัญแบบสถาปัตยกรรมนะครับทีนี้เราก็จะเริ่มเป็นแผ่นที่1ก็จะเปลี่ยนจากสารบัญแบบเป็นหน้าปกนะครับทีนี้ก็จะสังเกตว่าเราจะต้องมีอีกแผ่นหนึ่งนะครับก็คือผังบริเวณครับทีนี้เราจะ move ในส่วนของ3หน้าแรกออกไปก่อนนะครับเพื่อที่ว่าเราจะมีกรอบเพิ่มนะครับในส่วนของ layout หรือว่าผังบริเวณนะครับก็ copy หน้าเปล่าๆขึ้นมาไว้หน้าหนึ่งนะครับทีนี้ก็ดับเบิลคลิกขึ้นมาในส่วนของแผ่นพื้นชั้นล่างนะครับทีนี้ดับเบิลคลิกไม่ได้ก็กดระเบิดก่อนเลยนะครับกด X แล้วก็ Enter ครับทีนี้ก็ดับเบิลคลิกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเปลี่ยนเป็นผังบริเวณครับในส่วนของแบบแสดงก็ Copy ตัวหนังสือผังบริเวณก่อสร้างมาวางเอาไว้ในกรอบด้วยนะครับในส่วนของสเกลเราก็จะเซตเป็น1:100ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาเซตอีกทีหนึ่งตอนที่ทำผังบริเวณนะครับในส่วนของรายการแบบก็จะเรียงประมาณนี้เลยนะครับก็คือ
จะเป็นแปลนพื้นชั้นล่างแปลนหลังคานะครับแล้วก็ที่เราทำไว้ก็คือเป็นรูปด้าน1 2ครับแผ่นถัดมาก็จะเป็นรูปด้าน3แล้วก็4นะครับในส่วนของรูปตัดก็เราทำเอาไว้จะเป็นรูปตัด A กับรูปตัด B อยู่ในแผ่นเดียวกันนะครับก็เราจะลบตัวหนังสือรูปด้าน2 3กับรูปด้าน4ตรงนี้ทิ้งไปหรือจะเปลี่ยนเป็นรูปตัดเปลี่ยนเป็นข้อความพิมพ์ข้อความเองเลยก็ได้นะครับเป็นรูปตัด AA ครับแล้วก็ BB ครับจากนั้นในส่วนบรรทัดถัดมาก็จะเป็นแบบขยายประตูนะครับก็กด Ctrl C ตัวหนังสือไปวางเอาไว้ที่ตรงรูปด้าน4แล้วก็กด Ctrl V วางไว้ได้เลยนะครับในส่วนของแบบขยายหน้าต่างก็ทำเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็แผ่นสุดท้ายก็จะเป็นแบบขยายห้องน้ำครับทีนี้ในส่วนของหน้าที่เหลือก็เราก็จะลบทิ้งไปนะครับแล้วก็แก้ไขในส่วนของสระรอยให้ถูกต้องนะครับทีนี้ถ้าในส่วนของสระรอยเนี่ยไม่สามารถแก้ได้ให้เราเปลี่ยนฟอนต์นะครับวิธีการเปลี่ยนฟอนต์ก็ลองเลื่อนหาฟอนต์ที่ใช้ได้ครับทีนี้พอเราเลื่อนไปเลื่อนมาแล้วเราเจอฟอนต์ที่มีชื่อว่า Standard สามารถใช้สระรอยได้นะครับแล้วก็ลบตัวหนังสือตัวอื่นทิ้งไปก่อนครับจากนั้นก็ทำการ Match Property ครับ MA คลิกไปที่แบบขยายห้องน้ำแล้วก็ครอบไปที่ในส่วนของข้อความตัวอื่นครับเพื่อที่ว่าจะได้เป็นฟอนต์ชนิดเดียวกันนะครับหลังจากที่ครอบไว้ทั้งหมดแล้วนะครับเราก็จะมาเริ่มทำการใส่ชื่อหมายเลขหน้านะครับโดยที่หมายเลขหน้าเราก็จะใส่ไว้ที่ตรงใต้ของแบบแสดงนะครับก็คือในส่วนของช่องแผ่นที่นะครับกดสเกลครับ SC แล้วก็ลดขนาดลงมาครับให้ขนาดมีประมาณเท่ากับคำว่าแผ่นที่ครับทีนี้ก็เปลี่ยนเป็น A01 ครับแล้วก็ move ไปไว้ในช่องตรงกลางนิดนึงครับจากนั้น copy ครับไปวางไว้ในแผ่นถัดๆไปนะครับ copy ตัวหนังสือไปวางไว้ทุกแผ่นก่อนนะครับหลังจากที่เราวางมาจนถึงแผ่นแบบขยายประตูนะครับก็วางไปก่อนครับจากนั้นกด SC ครับแล้วก็คลิกที่มุมครับแล้วก็พิมพ์เป็น 0.5 ครับตามสเกลครับหรือว่า 50/100 ก็ได้นะครับแล้วก็ตัวหนังสือก็จะย่อลงมาเป็นสเกล 1:50 ให้ครับจากนั้นก็ copy ไปยังแผ่นถัดไปครับ CO space bar 1 ครั้งเลือกที่มุมครับก็ไปวางไว้ที่แผ่นแบบขยายหน้าต่างแล้วก็แบบขยายห้องน้ำครับจากนั้นก็กลับมาที่แผ่นแรกนะครับในส่วนของแผ่นที่2เราก็จะเปลี่ยนข้อความเป็น A02 ครับในส่วนของแผ่นถัดๆไปแล้วก็จะเป็น A03 04 05ไปเรื่อยๆนะครับในส่วนนี้ก็จะกอให้เร็วขึ้นนะครับก็ทำทุกแผ่นนะครับตั้งแต่แผ่นแรกยันแผ่นสุดท้ายเลยนะครับในที่นี้ก็จะมีแค่แบบสถาปัตย์นะครับก็คือแบบสถาปัตย์ก็จะเริ่มเป็นสัญลักษณ์ตัว A นะครับหรือว่า Architecture ครับก็คือจะใช้สัญลักษณ์ตัว A แล้วก็ตามด้วยหมายเลขแผ่นนะครับโอเคครับเราก็ทำการใส่จนถึงแผ่นสุดท้ายที่เป็นแบบขยายห้องน้ำแล้วนะครับก็คือแผ่นที่ A11 นะครับตัวนี้นะครับแผ่นที่ A11 เราก็จะมาใส่เป็น A11 ที่แผ่นสุดท้ายแบบนี้นะครับก็คือถูกต้องแล้วนะครับทีนี้ในส่วนของสัญลักษณ์รูปตัดกับสัญลักษณ์บอกรูปด้านต่างๆเราก็เปลี่ยนข้อความให้ตรงกับแผ่นที่เราได้จัดเตรียมเอาไว้ด้วยนะครับทีนี้ก็คลิกขวาแล้วก็ไปที่เมนู Block Editor หรือว่าจะดับเบิลคลิกขึ้นมาเลยก็ได้ครับในส่วนของแผ่นที่ A00 ครับเรารู้แล้วว่ารูปตัดอยู่หน้าที่8แล้วก็เปลี่ยนเป็น A08 ครับจากนั้นกด Close Block Editor ครับแล้วก็ Save ครับในส่วนของรูปตัด A ก็เช่นกันนะครับดับเบิลคลิกขึ้นมาครับกดโอเคครับทีนี้ก็เราไปแก้ A00 ครับเป็น A08 ครับแล้วก็กด Close Block Editor ครับแล้วก็ Save ครับในส่วนของสัญลักษณ์รูปด้านก็เช่นเดียวกันนะครับรูปด้าน 1-2 ก็จะเป็นในส่วนของหน้าที่6ครับแล้วก็ 3-4 ก็จะเป็นหน้าที่7นะครับถ้าจำไม่ได้ก็เลื่อนไปทางขวาครับแล้วก็ดูก่อนนะครับรูปด้าน 1-2 ก็จะเป็น A06 ครับแล้วก็รูปด้าน 3-4 ก็จะเป็นในส่วนของ A07 ครับทีนี้ก็ดับเบิลคลิกขึ้นมาเลยนะครับหรือว่าจะคลิกขวาแล้วก็ Block Editor ก็ได้นะครับแล้วก็กดโอเคครับ02 ก็จะเป็น 06 01 ก็เป็น 06 ครับในส่วนของ 03 กับ 04 ก็จะเป็นหน้า A07 ครับจากนั้นก็ close block editor ครับแล้วก็ save ครับในส่วนของสัญลักษณ์รูปด้านเราก็จะได้ตำแหน่งเลขหน้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ในส่วนของรายการประกอบแบบครับเราก็มาตรวจดูข้อความที่อยู่ข้างในนะครับว่าข
ข้อความนั้นถูกต้องหรือเปล่านะครับในที่นี้ก็จะเป็นอาคารคสร.พักอาศัยสูง1ชั้นนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นอาคารพักอาศัยคสร.สูง1ชั้นก็ได้ตามในส่วนของชื่อโครงการที่เราได้เตรียมมาไว้นะครับทีนี้ก็แก้ไขข้อความให้ถูกต้องนะครับหรือว่าใครจะตั้งชื่อแบบอื่นก็ได้เหมือนกันนะครับไม่ได้ผิดในส่วนของงานก่อสร้างก็เป็นข้อความทั่วๆไปครับก็ใช้เป็น typical ก็คือเป็นแบบมาตรฐานนะครับของตัวบ้านชั้นเดียวอยู่แล้วนะครับหรือใครจะมีระบุสเปคเพิ่มเติมที่ต้องการก็อย่างเช่นแบบพวกงานก่ออิฐจะใช้เป็นอิฐแดงก็สามารถเปลี่ยนแปลงข้อความได้ตามสะดวกนะครับในส่วนของงานระบบก็เป็นข้อความที่ตามนครหลวงก็เปลี่ยนเป็นการไฟฟ้าการประปาเฉยๆก็ได้นะครับเพราะว่าบางคนก็ไม่ได้อยู่ในเมืองหลวงนะครับในส่วนของระบบบำบัดน้ำเสียครับแล้วก็สระรอยนั้นใส่ไม่ได้นะครับก็ลองเปลี่ยนข้อความพิมพ์ให้ถูกต้องนะครับหรือถ้าไม่งั้นก็เปลี่ยนฟอนต์ไปเลยนะครับเหมือนกับในส่วนของตัวหนังสือของสารบัญแบบนะครับในส่วนของการติดตั้งงานระบบสระรอยใช้ได้ครับก็ไม่เข้าใจว่าทำไมฟอนต์บางตัวก็ใช้ได้บางตัวก็ใช้ไม่ได้นะครับก็ปรับมาเป็นฟอนต์สแตนดาร์ดเมื่อสักครู่นะครับที่เราได้ใช้แล้วก็สระรอยสามารถใช้ได้ครับหลังจากที่เปลี่ยนเป็นฟอนต์สแตนดาร์ดแล้วเราก็ทำการ match property ไปป้ายในส่วนของหัวข้อให้ครบด้วยนะครับเพื่อให้เป็นฟอนต์ชนิดเดียวกันนะครับทีนี้ในส่วนของข้อความด้านในครับเราก็จะเปลี่ยนเป็นฟอนต์สแตนดาร์ดเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ match property ครับ MA คลิกที่คสร.แล้วก็ space bar 1 ครั้งครับแล้วก็ครอบเลยครับครอบตัวหนังสือทั้งหมดที่เป็นสีเหลืองนะครับก็จะเห็นได้ว่ามีตัวหนังสือบางตัวนะครับที่ว่ามันเกินกรอบออกไปนะครับเราก็จะใช้คำสั่ง S ครับแล้วก็ครอบครึ่งหนึ่งอย่างนี้นะครับแล้วก็ลากไปทางซ้ายมือนะครับในส่วนของค่าระดับนะครับห้องน้ำก็ลดต่ำกว่าพื้นห้อง10 เซนก็คือเป็นข้อความมาตรฐานอยู่แล้วนะครับเราใส่เป็นในส่วนของห้องนอนเป็นบวก20นะครับแล้วก็ในส่วนของห้องน้ำเป็นบวก10ก็คือต่ำกว่าจากพื้นด้านนอกนะครับ10 เซนก็คือถูกต้องแล้วนะครับก็ไม่ได้แก้ไขอะไรครับก็สามารถใช้ข้อความตามนี้ได้เลยนะครับในส่วนของสัญลักษณ์ต่างๆนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ทั่วไปนะครับแล้วก็ในส่วนของวัสดุประกอบแบบนะครับเราก็จะมีสัญลักษณ์พื้นครับที่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับทีนี้ขั้นแรกเราก็เปลี่ยนฟอนต์ก่อนเลยนะครับทำการ match property MA ครับคลิกที่ตัวหนังสือด้านซ้ายครับมาป้ายที่ด้านขวานะครับจากนั้นครับในส่วนของหัวข้อก็เปลี่ยนฟอนต์เช่นเดียวกันนะครับใช้คำสั่งเดิมครับ MA ครับ match property ครับหลังจากที่เปลี่ยนฟอนต์ครบแล้วครับก็มาไล่ดูเบอร์พื้นนะครับในส่วนของตัวแปลนอาคารครับถ้ามันขึ้นไม่ครบอย่างนี้กด RE 1 ครั้งหรือไม่ก็ครอบแล้วก็คลิกขวาครับเลือกไปที่ display order ครับแล้วก็กดฟอนต์ครับในส่วนของข้อความทั้งหมดก็จะถูกโชว์ขึ้นมาหน้าสุดนะครับก็จะไม่หายไปนะครับทีนี้ในส่วนของพื้นเราก็จะมีถึง F3 นะครับก็คือเป็น F1 ในบ้าน F2 ในห้องน้ำแล้วก็ F3 ลงจอดรถครับแล้วก็มาเปลี่ยนแล้วก็ในส่วนของฝ้าเพดานเนี่ยนะครับเราก็มีเบอร์1เบอร์2แล้วก็เบอร์3เช่นเดียวกันนะครับก็คือเบอร์1กับเบอร์2จะเป็นในบ้านแล้วก็ในห้องน้ำครับส่วนเบอร์3ก็จะเป็นส่วนของลงจอดรถนะครับในระบบพื้นเบอร์4เบอร์5แล้วก็ลบทิ้งไปก่อนนะครับแล้วก็Copy ข้อความในส่วนของกระเบื้องกันลื่นไปไว้ที่เบอร์2นะครับเพราะว่าเป็นกระเบื้องพื้นที่ไว้ปูในห้องน้ำครับก็อาจจะเปลี่ยนขนาดในส่วนของขนาดแผ่นกระเบื้องเป็นตามที่ต้องการใช้นะครับในที่นี้ก็จะเป็นตัวอย่างของแผ่นขนาด30คูณ30 เซนนะครับในส่วนของพื้นเบอร์1ก็จะเป็นกระเบื้องเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็จะไม่ใช่กระเบื้องกันลื่นนะครับแล้วก็เป็นกระเบื้องแกรนิโตนะครับเป็นกระเบื้องยอดฮิตแล้วก็ขนาดเป็น60คูณ60 เซนนะครับแผ่นใหญ่ในส่วนของเบอร์3ก็เป็นพื้นเทในที่นะครับแล้วก็พื้นผิวก็ระบุเป็นพื้นผิวขัดมันก็เป็นพื้นผิวของลานจอดรถนะครับหรือว่าจะเป็นพื้นผิวแบบอื่นก็ได้นะครับก็คือเป็นพื้นผิวคอนกรีตพิมพ์ลายนะครับสำหรับลานจอดรถที่อาจจะแบบอยากให้สวยนิดนึงครับในส่วนของข้อความส่วนเกินก็ลบทิ้งไปเลยครับ
ในส่วนของฝ้ายิปซัมนะครับก็จะมี2ชนิดนะครับแล้วก็ Copy ในส่วนของตัวหนังสือที่มันเกินนะครับลงมาข้างล่างก่อนนะครับจากนั้นก็ลบข้อความส่วนเกินทิ้งไปนะครับก็คือในส่วนของโครงข้าวครับเราก็จะให้ข้อความในส่วนของโครงข้าวมาอยู่ข้างล่างแทนนะครับในส่วนของฝ้าเบอร์1ก็จะเป็นฝ้าธรรมดานะครับที่อยู่ในตัวอาคารครับแล้วก็ฝ้าเบอร์2ก็จะเป็นฝ้าที่เป็นระบบกันชื้นนะครับก็คือจะไว้ในห้องน้ำครับแล้วก็ในส่วนของฝ้าเบอร์สุดท้ายก็คือเบอร์3เราก็จะเป็นหลังคาในส่วนของโรงจอดรถนะครับก็คือจะไม่มีฝ้าก็เป็นโชว์หลังคาโรงจอดรถไปเลยนะครับแล้วก็กดดับเบิลคลิกขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนข้อความเป็นหลังคาโรงจอดรถทาสีน้ำมันนะครับในส่วนของสีก็ใส่ตามสะดวกเลยนะครับในส่วนของผนังครับเราก็มาไล่ดูครับว่าเรามีผนังทั้งหมดกี่เบอร์นะครับในที่นี้เราก็มีผนังทั้งหมด4เบอร์ครับก็คือ1 2 3 4ครับในส่วนของผนัง1 2ก็จะเป็นผนังทั่วไปนะครับแล้วก็ผนังเบอร์2ก็จะอยู่ในห้องน้ำอย่างเดียวนะครับก็ทำการ Copy นะครับในส่วนของเบอร์ผนังไปไว้ในห้องน้ำของรูปตัดเพิ่มเติมนะครับพอดีว่าการทำรูปตัดใส่ไม่ครบนะครับก็ใส่ให้ครบถ้วนครับทีนี้ก็ทำการ Copy เพิ่มเติมผนังขึ้นไปอีกเบอร์หนึ่งครับแล้วก็ดับเบิลคลิกตัวสุดท้ายให้เป็นเบอร์4ครับในส่วนของผนัง1ก็จะเป็นผนังก่ออิฐมอนฉาบผิวเรียบนะครับตอนนี้ก็จะเป็นฉาบผิวเรียบก็ในที่นี้เราจะใช้เป็นผนังอิฐมวลเบานะครับหรือใครจะอยากใช้อิฐมอนอิฐแดงก็แล้วแต่สะดวกนะครับตามตัวอย่างก็จะเป็นอิฐมวลเบาครับหลังจากนั้นก็ Copy ข้อความไปไว้ที่เบอร์4ครับทีนี้จะเป็นตัวซอล่องทาสีนะครับก็คือเป็นผนังที่อยู่ใต้หลังคาด้านนอกครับก็คือเป็นผนังซอล่องก็ใส่ขนาดไว้เป็นซอล่อง1 เซนก็ได้ครับทีนี้ในส่วนของผนังเบอร์3ครับเดี๋ยวมาแก้เบอร์1ลบคำว่าซอล่องออกไปนะครับเพราะว่าเป็นผนังภายในครับก็จะเป็นก่ออิฐมวลเบาฉาบผิวเรียบแล้วก็ทาสีนะครับในส่วนของผนังเบอร์2ก็จะเป็นผนังที่อยู่ในห้องน้ำก็คือปูกระเบื้องเคลือบนะครับก็ใส่ขนาดของกระเบื้องผนังที่เราคิดว่าสวยงามนะครับที่เราชอบนะครับในที่นี้ก็จะเป็นตัวอย่างก็คือ20 คูณ 40 เซนติเมตรนะครับในส่วนของผนังเบอร์3ก็ถ้าเราจำไม่ได้เราก็ไปดูก็ได้นะครับว่าเราใส่เป็นลายอะไรไปนะครับในส่วนของผนังห้องน้ำก็อาจจะปรับเปลี่ยนขนาดของกระเบื้องได้ตามใจชอบนะครับผนังเบอร์3เราก็จะทำการ Copy ข้อความซอล่อง1 เซนทาสีนะครับมาไว้ที่ผนังเบอร์3นะครับแต่ทีนี้ว่าผนังซอล่อง1 เซนนะครับแล้วก็จะเป็นผนังซอล่องลายอิฐแทนนะครับเพราะว่าจะไม่ได้เซาะล่องเป็นแนวตรงอย่างเดียวก็คือเซาะให้เป็นเหมือนลายก่ออิฐนะครับก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับสำหรับในส่วนของสารบัญแบบแล้วก็ในส่วนของสัญลักษณ์ประกอบแบบสถาปัตยกรรมนะครับก็เซฟแล้วก็พบกันในตอนถัดไปครับ